เปล่าวะขึ้นสนามโลมาสำหรับกล้องกูมันไกลนะต้นโอเคทีนี้จะบินสูงผ่านหัวใกล้ๆเลยมีอะไรมันก็กระโดดลงมามันตามลมผ่านหัวเลยนะมันตามลมเฉียงโอเคเป็นไงต้องไปสูงไม่ได้ทีนี้จะลงไหมทำลมเหรอไม่เสียงไม่ดังแบตอาจจะใกล้หมดแล้วต่อลงไหมครับ